วัสดีกันด้วยนะครับวันนี้เราจะมาสอนทำเทคเรื่องแสงนะครับโอเคเราไปดูเลยครับขั้นแรกเราเข้ามาในที่ Pixel Lab ก่อนนะครับเราได้ที่ Play Store นะครับเข้าไปที่ตรงนี้นะครับแล้วก็เขียนว่า Tech ครับนี่นะมีนี่วะก็เข้าไปที่คำว่า New Tech ครับเขียนไปเลยครับตรงนี้เขียนอะไรก็ได้ครับแล้วแต่คุณเนี่ยผมจะไม่ได้หรอนี่เขียนครับเขียนว่าเขียนมันเขียนผิดโอเคนะครับโอเคแล้วก็ให้คุณปรับขนาดนะครับเอาแต่นะครับคุณว่าเอาทุยจอใหญ่เท่าไหร่ครับเทียบต่อไปเลือกฟอนต์ครับA B โอเคผมก็ไปหาโหลดฟอนต์มาครับผมจะเอาฟอนต์นี้โอเคในฟอนต์นี้นะครับก็กดเข้าไปที่รูปสี่เหลี่ยมตรงนี้เบื้องหลังนะครับตรงนี้เบื้องหลังเข้าไปที่เนี่ยตรงนี้ครับแล้วก็ตรงนี้ครับปึ๊บมันจะได้อย่างนี้ครับกดเซฟเลยครับจะถูกแกลเลอรี่นะครับเดี๋ยวผมขอตัดคลิปไปก่อนครับโอเคครับเข้ามาที่หน้า PS ทันครับเมื่อกี้มีธุระนิดหน่อยนะครับครับวิธีตรงนี้ครับตรงนี้ครับเต็งดูคอมเมนต์อะไรสักอย่างนี่แหละเข้าไปเลยนะครับกดตัวแอนนะครับแอนเนี่ยครับทั้งสีครับกดเป็นสีดำนะครับกดถูกครับกดรูปบวกครับที่ตรงนี้แล้วก็เลือกตรงที่คุณทำฟอนต์เอาไว้นะครับตรงนี้ที่ Pixel Lab ก็เข้าไปเลยครับนี่ปรับขนาดแล้วแต่คุณเลยนะครับแล้วแต่คุณเลยประมาณนี้ครับผมแล้วก็กดที่ตรงบวกอีกเหมือนเดิมครับแล้วก็ Empty Layer ครับกดที่Layer ที่2นะครับLayer ที่2กดตรงนี้ครับแล้วก็ Select Picture นะครับกดที่Layer นี้ครับกด N ครับ Fill and Stroke ครับกดเปลี่ยนเป็นสีขาวนะครับเปลี่ยนเป็นสโต๊กครับโอเคได้แล้วนะครับเข้าไปที่ตรงนี้ครับLayerมันดูจดเขียถังขยะนะครับอันนี้ก็เหมือนเดิมครับถังขยะได้แล้วเย็บมาตรงนี้ครับตรงนี้มันจะขึ้นเป็นแบบไอ้พวกนี้ใช่ไหมครับที่เป็นรอยหยักเนี่ยครับเนี่ยประมาณนี้เนี่ยครับนี่มันจะขึ้นเป็นหยักครับคุณกดมาตรงนี้ครับนี่ตรงนี้ครับกดค้างครับแล้วคุณก็เลื่อนไปครับมันจะอยู่ตรงที่2น่าจะนี้ก่อนเลือกอันนี้นะครับแล้วอันนี้ครับนี่กดถูกแล้วก็ลากอย่างนี้นิดนึงครับอย่างนี้ไม่ใช่ปุ๊บนี้ไม่ใช่กดไปที่กดเข้าไปที่นี่มันคุณเลือกแล้วกดไปที่ตัวอักษรเนี่ยปุ๊บจิ้มไปครั้งนึงครับมันจะหายไปแล้วนี่ครับไม่มีนะครับเข้าไปที่ FX ครับกดโกบครับจะเรืองแสงเลยนะครับนี่คุณจะเอาสีไหนก็แล้วแต่คุณนะครับนี่ปรับสีได้ครับกดถูกครับกดเข้ามาที่อันนี้ครับSelect Picture โอเคแล้วก็กดเคลียร์เลยครับจะได้แบบนี้ครับก็เสร็จแล้วนะครับกดโดนนะครับก็กดเซฟตรงนี้เลยครับนี่คือสเกลลี่ครับตรงนี้ครับแล้วก็กด PNG ครับมันจะไม่บันทึกนะครับเพราะผมทำเยอะนะเนี่ย4-5 อันก็อย่าลืมกด subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีกันด้วยครับChannel นี้เป็น Channel ที่ดีมากเลยนะครับคุณควรที่จะกด subscribe ไว้นะครับและควรจะกดติดตามเอาไว้ด้วยนะครับ